อยไปขอบเติมปล่อยมาแบบขึ้นหาด้วยขึ้นหาไปแล้วโอเคพวกนี้ไปไหนวะปกติมันไม่ถึงแล้วคือตรงบุคคลของอื่นไปลง15มือยังไงเลยค่อยๆเราไปอ่ะปวดดีกว่าเสียบทิ้งอยู่ตรงเฮ้ยบอลนี่จะเสียบเลยบอลเสียบเลยตั้งแต่มันกด